สำหรับผมที่ผมหลงใหลในกระบวนการทางจิตรกรรมผมก็มองว่าไอ้กระบวนการทางจิตรกรรมเนี่ยมันก็มีความเป็นการเล่นแร่แปรธาตุในตัวมันเองหมายความว่างานจิตรกรรมที่ดีเนี่ยมันพาเราไปสู่สิ่งที่ไกลเกินกว่าตัวมันเป็นคือจิตรกรรมเนี่ยมันเป็นแค่สีบนผ้าใบแต่ว่างานจิตรกรรมที่ดีเนี่ยมันพาเราไปไกลกว่าสีบนผ้าใบมากนะครับอย่างเช่นงานบางชิ้นมันทำให้เราเห็นเลือดเนื้อเห็นชีวิตเห็นวัตถุบางอย่างจากสีกลายเป็นอากาศกลายเป็นบรรยากาศอันนี้ยกตัวอย่างนะครับผมก็เลยมองว่าในแง่หนึ่งมันก็เหมือนการเล่นแร่แปรธาตุก็เลยใช้คำว่า The Alchemist มาเป็นธีมในเทศกาลครั้งนี้ครับงานผมในภาพรวมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของถ้าให้พูดง่ายๆก็คือมันเป็นคล้ายๆกับ painting collage มันเหมือนการ collage เลยครับก็คือเอา reference ทางประวัติศาสตร์มาแล้วก็มาปักติดกันเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ตัดแล้วแปะผม create มันขึ้นมาด้วยกระบวนการทางจิตรกรรมก็คือเพ้นมันขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือจุดเชื่อมโยงตั้งแต่งานชิ้นแรกจนถึงปัจจุบันเพียงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีความซับซ้อนในแง่เทคนิคมากขึ้นมีประเด็นที่เราอาจจะพูดได้ลุ่มลึกมากขึ้นนะครับส่วนงานชิ้นแรกที่คิดว่าเป็นหัวใจของนิทรรศการเลยแล้วก็เป็นชิ้นแรกที่ผมทำด้วยนะครับก็คือผมตั้งชื่อว่า Chrysopoeia คือคำนี้มันเป็นศัพท์เฉพาะของการเล่นแร่แปรธาตุเลยถ้าแปลงเป็นไทยเนี่ยมันจะแปลว่ากระบวนการแปลงธาตุมันคือการพยายามสร้างทองคำจากสิ่งที่อาจจะไม่มีค่านะครับงานชิ้นนี้ process มันง่ายมันเรียบง่ายมากก็คือมันเกิดจากการเอาภาพ reference ทางประวัติศาสตร์เนี่ยไม่กี่ภาพนะครับหลักๆก็จะมีเรือนร่างของเทวีไดอาน่าอยู่ตรงกลางและผมเอาเป็นประติมากรรมเงินกับทองนะครับซึ่งเป็นหัวของเมดูซ่าซึ่ง2ชิ้นเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกันเลยห่างไกลในแง่ระยะเวลาไซส์วัตถุที่ถูกสร้างขึ้นมา purpose ในการสร้างไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยอันนึงเป็นเรือนร่างของเทพอันนึงเป็นหัวของกอก้อนเป็นปีศาจใช่ไหมครับผมนำมาประกอบกันแล้วก็ใช้กระบวนการทางจิตรกรรมเนี่ย empower มันสร้างขึ้นมาให้ประหนึ่งกลายเป็นรูปเคารพผมแวดล้อมฉากหลังด้วยภาพ landscape และผม double landscapeจากที่มันเป็นแลนด์สเคปที่มันลึกเข้าไปเนี่ยพอมันดับเบิลกลายเป็นภาพที่มันมิเรอร์กันนะครับมันก็กลายเป็นคล้ายๆกับฉากกลายเป็นคล้ายๆกับซุ้มบูชาบางอย่างกลุ่มคนด้านหน้าเนี่ยผมก็เอามาจากภาพของปูซังนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันเป็นภาพการบูชาเทพไพรอัพัสผมก็เอามาวางไว้ด้านหน้ามันก็เลยกลายเป็นฉากการบูชาบางอย่างเทพบางอย่างขึ้นมาแม้ว่ามันจะเป็นภาพที่ใหญ่ที่สุดวาดยากที่สุดซับซ้อนที่สุดแต่กระบวนการสร้างมันขึ้นมาเรียบง่ายอย่างมากแล้วไอ้กระบวนการเรียบง่ายเนี้ยมันทำให้เกิดสิ่งใหม่ทำให้เกิดเทพองค์ใหม่นะครับมันก็สะท้อนบางอย่างว่ามุมมองที่ผมมีต่อประวัติศาสตร์มุมมองที่ผมมีต่อความคิดความเชื่อในสังคมด้วยครับว่าไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นได้ง่ายมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็จะเป็นชิ้นหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นหัวใจของเทศกาลแล้วก็สรุปใจความสำคัญของเทศกาลได้